เหตุการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นระหว่างที่ได้ไปฝึกกรรมฐานในวัดแห่งหนึ่งซึ่งเขาต้องเข้าไปทำสมาธิกับศพจริงๆและก็ต้องไปทำคนเดียวกลางดึกก่อนที่เขาจะพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆจนเขาไม่สามารถลืมมันลงได้กับเรื่องที่มีชื่อว่าอสุภะนินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณตู่เหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อ20 ปีก่อนช่วงนั้นคุณตู่มักจะชอบไปฝึกกรรมฐานตามสถานที่ต่างๆแต่ก็ยังไม่มีที่ไหนที่เขารู้สึกว่าฝึกแล้วได้จริงๆจนมีเพื่อนของเขาคนหนึ่งแนะนำสถานที่ฝึกกรรมฐานที่หนึ่งมาให้บอกว่าที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องการฝึกกรรมฐานแบบอสุภะซึ่งเป็นการที่เราจะต้องไปนั่งทำสมาธิกับศพจริงๆพอคุณตู่ได้ยินแบบนั้นเขาก็อยากลองดูสักครั้งแล้วพอไปถึงที่วัดก็มีคนที่ไปฝึกด้วยเกือบ10 กว่าคนซึ่งวิธีการฝึกก็เหมือนกับที่เขาเคยฝึกมาทั่วไปในตอนเช้าเวลาประมาณ8 โมงก็จะเริ่มฝึกเดินจงกรมก่อน1 ชั่วโมงแล้วก็มานั่งกรรมฐานซึ่งการนั่งกรรมฐานที่นี่จะมีพิธีที่ทางวัดจะจัดเตรียมเอามาไว้ให้ก็จะเป็นการเดินจงกรมสลับกับพิธีกรรมฐานวนไปวนมาจนเวลาผ่านไปถึงช่วงเที่ยงทุกคนก็พักทานข้าวกันแล้วก็กลับมาทำเหมือนเดิมจนเวลาผ่านไป4 โมงกว่าทุกคนก็ถูกเรียกไปที่ศาลาแล้วก็นั่งกรรมฐานรวมกันอีกครั้งซึ่งครั้งนี้จะมีบทสวดให้ท่องระหว่างที่นั่งด้วยคุณตู่ก็ได้ตั้งใจนั่งจนเวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงระหว่างที่เขาท่องบทสวดไปด้วยอยู่ๆเขาก็มีอาการมึนหัวแปลกๆคล้ายกับคนเมาเหล้าเหมือนโลกหมุนรอบตัวเขาและในจังหวะนั้นเองเขาก็รู้สึกเหมือนมีมือใครบางคนมาผลักที่หน้าอกของเขาจนเขาล้มลงเขานอนนิ่งไปสักพักพอเริ่มตั้งสติได้เขาก็ลุกขึ้นแล้วก็หันไปมองรอบๆก็เห็นว่าคนอื่นๆยังคงนั่งสวดบทสวดมนต์อยู่แต่ก็มีบางคนที่เหมือนจะมีอาการคล้ายกับเขาคือหงายหลังไปที่พื้นซึ่งหลังจากพิธีจบก็มีพระรูปหนึ่งเข้ามาหาคุณตู่แล้วก็พูดกับเขาว่าโยมผ่านแล้วโยมได้รับเลือกให้ไปนั่งปลงอสุภะซึ่งคุณตู่ก็เพิ่งจะรู้มาว่าการนั่งปลงอสุภะที่นี่เขาไม่ได้ให้ทุกคนเข้ามานั่งต้องผ่านการนั่งกรรมฐานแล้วมีอาการหงายหลังไปก่อนจึงจะถือว่าผ่านและในวันนั้นก็มีคนผ่านแค่4 คนส่วนคนอื่นๆก็ถูกไล่กลับบ้านกันไปหมดแต่ก่อนที่ทั้ง4 คนนี้จะได้ไปนั่งปลงอสุภะเขาได้ให้ทุกคนมานั่งรวมตัวกันแล้วก็ให้คนแก่ๆคนหนึ่งที่เหมือนจะเป็นอาจารย์มานั่งดูอีกครั้งว่า4 คนนี้ผ่านแล้วจริงๆหรือยังซึ่งแกก็บอกว่านั่งได้ทั้ง4 คนจากนั้นก็มีหลวงพี่ท่านหนึ่งเดินเข้ามาเพื่อที่จะบอกพวกเขาว่าต้องทำยังไงบ้างโดยตอนนั้นหลวงพี่บอกว่าจุดที่จะนั่งปลงอสุภะมีทั้งหมด3 จุดคือโกดัง3โกดัง6และโกดัง9โดย3 คนแรกจะได้เข้ามานั่งก่อนส่วนคุณตู่จะต้องมาใหม่ในวันพรุ่งนี้เพราะไม่มีโกดังว่างและระหว่างที่หลวงพี่กำลังแจ้งเลขโกดังที่จะไปนั่งให้ทุกคนอยู่นั้นอยู่ๆคนที่ได้โกดัง9ก็บอกว่าเขาอยากเปลี่ยนโกดังแต่จากที่คุณตู่ดูแล้วเหมือนไม่มีใครอยากเปลี่ยนกับเขาราวกับว่าไม่มีใครอยากเข้าไปนั่งในโกดังนั้นจนสุดท้ายผู้ชายคนนั้นก็ได้ตัดสินใจสละสิทธิ์ทำให้คุณตู่ได้เข้าไปนั่งแทนในวันนั้นซึ่งเขาเองก็ยังงงๆว่าทำไมถึงไม่มีใครอยากไปนั่งแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าเขาตั้งใจมาฝึกอยู่แล้วพอหลวงพี่แจ้งทุกอย่างจนเสร็จก็บอกให้ทุกคนแยกย้ายไปทานข้าวแล้วก็ให้ทุกคนสวดมนต์ตอนเย็นกันอีกรอบเพื่อรอให้ถึงเวลา20 ทุ่มหลังจากเวลาผ่านไปจนถึง20 ทุ่มก็มีเจ้าหน้าที่ประมาณ7 คนและพระอีก2 รูปเดินมาพร้อมกับไฟฉาย
แล้วก็บอกให้คุณตู่และคนอื่นเดินตามเข้าไปคุณตู่เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันแปลกๆเพราะที่พวกเขาพาคุณตู่เดินเข้าไปคือในป่าจากตอนแรกเขาคิดว่าการนั่งอสุภะคงจะให้นั่งแค่ในศาลาหนึ่งในวัดที่มีโรงตั้งอยู่แต่นี่เหมือนเขาถูกพาเดินออกมาห่างจากตัววัดลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆซึ่งในป่าก็ค่อนข้างรกมากถึงกับต้องแหวกทางเข้าไปด้วยเดินไปด้วยเหมือนไม่ใช่เส้นทางเดินของคนปกติพวกเขาพาคุณตู่เดินไปจนเกือบ1 กิโลก็เห็นว่าด้านหน้ามีโกดังสังกะสีขนาดไม่ใหญ่มากตั้งอยู่และก็มีโกดังอยู่หลายหลังมากๆโกดังของคุณตู่เป็นโกดังที่อยู่หลังสุดท้ายซึ่งเป็นโกดังที่เก่ามากๆมีสังกะสีทั้งด้านข้างและด้านบนปกคลุมเอาไว้แล้วพอเจ้าหน้าที่เปิดประตูเข้าไปข้างในก็มีกลิ่นศพตีเข้ามาใส่จมูกเขาทันทีเป็นกลิ่นที่เหม็นมากๆเหมือนศพจะเน่ามาแล้วหลายวันเจ้าหน้าที่ส่องไฟฉายเข้าไปก็เห็นว่าข้างในเป็นห้องสังกะสีมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมแนวยาวด้านในมีโลง4 โลงตั้งอยู่คือโลงด้านในสุด2 โลงแล้วก็มีโลงอีกซ้ายขวาอย่างละ1 โลงลักษณะถูกตั้งเป็นตัวยูส่วนด้านบนโลงก็มีพวงหรีดเก่าๆถูกเจาะแขวนกับสังกะสีเอาไว้เต็มไปหมดตอนนั้นคุณตู่เริ่มกลัวเพราะเขายังไม่เคยเจออะไรแบบนี้อีกใจก็อยากจะกลับแต่ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วสุดท้ายเขาก็ต้องยอมอยู่ต่อระหว่างนั้นหลวงพี่ก็เดินเข้าไปที่โรงด้านในสุดแล้วก็บอกให้คุณตู่เดินตามไปพอคุณตู่เดินไปยืนอยู่หน้าโรงหลวงพี่ก็เปิดฝาโรงออกโดยโรงจะมีลักษณะเป็นโรงไม้ประกบกันทุกด้านถ้าฝาโรงเปิดออกแผ่นโรงทั้ง4 ด้านก็จะเปิดออกมาที่พื้นทั้งหมดทำให้มองเห็นเป็นศพหนึ่งถูกผ้าขาวคลุมอยู่ข้างในแล้วผ้านั้นก็เต็มไปด้วยน้ำหนองของศพจากผ้าขาวๆก็มีคราบเหลืองคราบดำเต็มตัวไปหมดยิ่งเปิดโลงออกกลิ่นเหม็นก็จะยิ่งฟุ้งกระจายไปทั่วห้องหลวงพ่อบอกให้คุณตู่ขึ้นไปนั่งลงบนฝาโลงแล้วก็เอาหัวเข่าชิดกับศพเอาไว้ตอนนั้นคุณตู่ตัวสั่นไปหมดไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรแบบนี้พอหัวเข่าของเขาอยู่ชิดกับศพหลวงพี่ก็เปิดผ้าคลุมศพออกเห็นด้านในเป็นศพที่เน่ามากแล้วมือศพยังคงพนมอยู่และมีสายสิญจน์พันรอบๆมีน้ำหนองเปียกๆตามเสื้อตามกางเกงเต็มไปหมดกางเกงที่ศพใส่ก็จะเป็นกางเกงสีขาวคล้ายกับกางเกงของคนที่มาปฏิบัติธรรมแต่น้ำหนองก็เลอะไปหมดแล้วจนแทบจะมองไม่ออกบางจุดของศพก็กลายเป็นกระดูกไปแล้วเหมือนศพจะเน่าจนเนื้อเปื่อยแล้วหลุดออกไปเองคุณตู่เกือบจะอ้วกออกมาตรงนั้นเขาพยายามตั้งสติเอาไว้และหลวงพี่ก็แกะสายสิญจน์ที่ผูกกับมือของศพออกมาพร้อมกับให้คุณตู่ยื่นมือที่เขาถนัดที่สุดขึ้นจากนั้นหลวงพี่ก็เอามือของศพมาประกบกับมือของคุณตู่เอาไว้แล้วก็เอาสายสิญจน์มาพันอีกประมาณ4 รอบทำให้มือทั้ง2 คนติดกันหลวงพี่บอกคุณตู่ว่าดูร่างอาจารย์ใหญ่ให้ชัดๆแล้วจำเอาไว้จ้องมองให้ชัดๆคุณตู่ก็ดูศพตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าพอเสร็จหลวงพี่ก็บอกให้เขาท่องคำว่ายุบหนอพองหนอให้ท่องแบบนี้ในใจตลอดพิธีห้ามหยุดท่องเด็ดขาดแล้วแกก็เน้นย้ำมาอีกว่าห้ามหยุดท่องเด็ดขาดนะก่อนจะหันมาถามคุณตู่ว่าพร้อมหรือยังคุณตู่ได้แต่พยักหน้าจากนั้นทั้งหลวงพี่และเจ้าหน้าที่ทุกคนก็เดินออกมาจากโกดังแล้วก็ปิดประตูไว้เหมือนเดิมทำให้ในห้องตอนนี้มืดสนิทไม่มีแสงเข้ามาสักจุดมีเพียงมือของคุณตู่กับมือของศพที่สัมผัสกันคุณตู่รีบทำสมาธิหลับตาแล้วก็ท่องตามที่หลวงพี่บอกยุบหนอพองหนอเขายังท่องแบบนั้นไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านไปยังไม่ถึง10 นาทีเขาก็รู้สึกว่ามือที่ผูกกับสายสิญจน์กำลังกระตุกมือของเขาอยู่เหมือนมือคู่นั้นจะค่อยๆดึงมือของเขาเข้าไปใกล้ตัวช้าๆคุณตู่กลัวมากแต่สักพักมือนั้นก็หยุดกระตุกเขายังคงตั้งสติแล้วก็ท่องต่อไปและในความเงียบนั้นเองก็มีเสียงเหมือนมีฝาโลงเปิดออกช้าๆเป็นเสียงไม้ที่ค่อยๆแง้มออกซึ่งเป็นไปไม่ได้แน่ๆเพราะเขาอยู่ข้างในนี้คนเดียว
จากที่เขาท่องยุบหนอพองหนอในใจตอนนี้เขาพูดออกมาเสียงดังเพื่อกลบเสียงฝาโลงที่เขาได้ยินแต่แล้วเหมือนว่าโลงแรกจะถูกเปิดจนสุดจากนั้นก็มีฝาโลงที่สองดังขึ้นมาอีกเป็นเสียงฝาโลงค่อยๆเลื่อนออกช้าๆพร้อมกับมีเสียงคนเดินไปมาอยู่รอบตัวของเขาคุณตู่ได้ยินเหมือนว่ามีใครกระซิบกันไปมาอยู่ในห้องแต่เขาฟังไม่รู้เรื่องตอนนั้นเขากลัวมากพยายามท่องให้ดังขึ้นอีกแล้วในตอนนั้นเองก็มีเหมือนใครบางคนหายใจรดต้นคอของเขาถึงกับสะดุ้งขนลุกไปทั้งตัวเป็นแบบนี้อยู่เกือบตลอดเวลาที่เขานั่งอยู่บางครั้งก็เหมือนมีคนเอามืออีกมือมาชนกับมือของเขาบ้างจนเขาต้องรีบยกมือออกเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นอยู่รอบตัวเขาไปหมดจนเขารู้สึกเหมือนว่าเขาต้องหาอะไรทำเพื่อให้ตัวเองโฟกัสไปที่จุดอื่นคุณตู่เริ่มเอามือข้างที่ผูกกับศพเอาไว้คลำไปที่นิ้วของศพจนเขารู้สึกถึงกระดูกของศพที่กำลังเปื่อยติดกันเขาเริ่มพิจารณาศพที่อยู่ตรงหน้าเริ่มสงสัยว่าจุดไหนของศพที่มันเน่าไปแล้วบ้างเริ่มหยิบเนื้อที่เปื่อยเน่าของศพมาคลำดูความรู้สึกจนเขาไม่ได้สนใจเสียงที่อยู่รอบๆตัวแล้วเขาเริ่มลืมความกลัวไปแล้วตอนนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนว่ามีไฟฟ้าสถิตเล็กๆช็อตจากแขนของศพสะท้อนมาที่ไหล่ของเขาจนเขารู้สึกร้อนแต่ก็ไม่ได้รุนแรงมากซึ่งอาการแบบนี้เกิดขึ้นไปมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเสียงแปลกๆที่ดังอยู่รอบๆก็เหมือนจะเริ่มเบาลงแล้วก็ค่อยๆเงียบไปด้วยความที่คุณตู่ยังสงสัยอยู่เขาค่อยๆเอามือเพื่อจะเอื้อมไปจับที่ข้อแขนของศพแต่ด้วยความที่มือของเขาถูกพันด้วยสายสิญจน์เอาไว้แน่นเลยเอื้อมไปไม่ได้คุณตู่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มใจเย็นลงไม่มีความกลัวในใจของเขาแล้วแต่ตอนนั้นเองระหว่างที่เขาคิดว่าทุกอย่างเหมือนจะเป็นปกติอยู่ๆก็มีเสียงเหมือนคนวิ่งบนหลังคาเป็นเสียงรอยเท้าคนวิ่งไปวิ่งมาบางทีก็ล้มกลิ้งไปกลิ้งมาบนสังกะสีบ้างซึ่งเสียงมันดังมากๆอาการกลัวของคุณตู่กลับขึ้นมาอีกครั้งจนขนเขาลุกไปถึงหัวเขาหลับตาท่องเหมือนเดิมยุบหนอพองหนอพยายามตั้งสติให้อยู่และจากเสียงที่อยู่บนหลังคาเหมือนว่าจะเข้าใกล้เขามาขึ้นเรื่อยๆเสียงเหมือนมีเท้าคนกระโดดวิ่งวนโลงรอบๆตัวของเขาไปมาพร้อมกับมีเสียงเหมือนคนเอามือรูดไปที่พวงหรีดด้านบนหัวของเขาซึ่งตอนนั้นเหมือนว่าข้างในมันชุลมุนมากๆราวกับว่ามีคนอยู่ในห้องนี้เต็มไปหมดคุณตู่ตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกเริ่มรู้สึกว่าตัวเองจะไม่ไหวแล้วเพราะเสียงวิ่งมันค่อนข้างดังมากๆเขากลัวจนสุดขีดในใจก็อยากจะลุกหนีไปจากตรงนี้แต่ก็กลัวไม่รู้ว่าจะออกไปแล้วจะเจออะไรบ้างแล้ววิญญาณก็เข้ามาแตะตัวคุณตู่บางทีก็ดึงเสื้อบางทีก็ดึงแขนเขาไม่ไหวจนถึงกับร้องไห้ออกมาเพราะมันหนักเกินกว่าที่เขาจะรับไหวแล้วทันใดนั้นเองอยู่ๆฝนก็ตกลงมาเสียงดังเสียงฝนได้กระทบลงกับเสียงสังกะสีจนแทบจะไม่ได้ยินเสียงอื่นแล้วคุณตู่ก็คิดในใจว่าถ้าฝนมันตกหนักขนาดนี้เขาจะทำยังไงกันดีเพราะกำหนดคือจะต้องมีเจ้าหน้าที่มารับตอน4 ทุ่มแต่จากตอนนี้เหมือนว่าฝนตกหนักไม่หยุดในตอนที่เขากำลังคิดอยู่นั้นจู่ๆก็ได้ยินเสียงคนเปิดประตูออกมาแล้วเสียงฝนก็เงียบไปคุณตู่รู้แล้วว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่แน่ๆเขารีบหันกลับไปดูก็มีเจ้าหน้าที่หลายคนและพระอีก2 รูปมายืนรอรับคุณตู่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้เดินมาแกะสายสิญจน์ของเขาออกแล้วก็พาเขาออกไปข้างนอกแต่คุณตู่ก็ตกใจยิ่งกว่าเดิมเพราะรอบๆนั้นไม่มีฝนสักหยดไม่มีแม้กระทั่งความชื้นหรือละอองน้ำเลยซึ่งเขาได้มาเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังว่าก่อนหน้านี้เขาได้ยินเสียงฝนตกหนักมากๆและเจ้าหน้าที่ก็ได้บอกว่าใครที่ได้มานั่งในโกดัง9ก็มักจะได้ยินเสียงฝนเหมือนกันทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรส่วนอาการที่เขารู้สึกเหมือนว่าไฟฟ้าช็อตพระได้บอกว่ามันเป็นการถ่ายคุณธรรมระหว่างความดีกับสิ่งไม่ดีในตัวเขากับศพเหมือนเป็นการถ่ายสิ่งไม่ดีออกไปแล้วก็รับสิ่งดีๆที่บริสุทธิ์จากร่างไร้วิญญาณกลับมาและหลังจากที่คุณตู่ได้กลับบ้านเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปเป็นคนละคน
เขาเริ่มมีสติในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นและที่สำคัญกลิ่นศพได้ติดตัวเขากลับบ้านไปจนถึง3 วันกว่ากลิ่นจะหายไปและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณตู่ได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ